ครับรอบนี้จากเรื่องอื่นมาแล้วตอนนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเกมเราอีกอย่างหนึ่งนะก็คือแอคชั่นของเกมนี้เองระบบแอคชั่นภาคนี้เป็นยังไงบ้างต่างจากภาคก่อนยังไงแน่นอนเราขอเกริ่นภาคก่อนไม่งั้นคนจะไม่รู้ว่าหนึ่งภาคแรกครับระบบแอคชั่นจะเป็นแนวเดินฟัน 2D คือเดินฟันแล้วเดินข้างต่อสู้เป็น 2D ครับแต่ภาคเนี้ยเรามีการเพิ่มเอกลักษณ์เกมเพลย์ด้วยก็คือเราจะมีการผสมผสานระหว่าง 2D กับ 3D ที่มันมากขึ้นคือไม่ใช่เดินข้างอย่างเดียวเลยใช่ครับแน่นอนว่ามันจะต้องเกิดปัญหาแน่นอนว่าพอมันเป็นเกมที่มันมีความเป็น 3D ขึ้นมาการคอนโทรลมันจะต้องเปลี่ยนจากอะไรบ้างของภาคแรกนะครับการโจมตีเนี่ยจะกดโจมตีแล้วกดทิศทางเพื่อจะออกท่าขึ้นมาแต่ภาค2เนี่ยแน่นอนว่าเราไม่สามารถกดทิศทางของการโจมตีได้เพราะว่าทิศทางใช้ในการเดินใช่มันต้องใช้ในการเดินใน 3D นั่นเองเราเลยต้องเบรนสตอร์มกันใหม่ว่าจะเอาเป็นทิศทางไหนสรุปแล้วครับเราก็จะได้การโจมตีที่มีการกด2ปุ่มก็คือการโจมตีเบาโจมตีหนักหรือการกดผสมกันเพื่อให้ได้คอมโบที่ต้องการแล้วเราจะมีปุ่มหนึ่งที่เขาเรียกปุ่มงัดเอาไว้ใช้ทำการเปลี่ยนสถานะของตัวมอนสเตอร์นั่นเองคือการโจมตีมีทั้งหมด3ปุ่มกันจากตอนแรกมี1ปุ่มบวกทิศทางใช่ครับก็แน่นอนว่ามีข้อดีอย่างแรกนะครับก็ทำให้เราสามารถนั่งตีได้ครับโอ้โหคุณคงไม่เคยเห็นเกมนั่งตีในทีวีแน่นอนคุณจะได้มาเห็นในเกมนี้ถามว่าทำไมเราต้องนั่งตีด้วยแน่นอนว่าเราจะพยายามปูพื้นฐานความเป็น 2D ให้มันมีความเป็น 3D ด้วยหมายความว่าแน่นอนมันมีสถานะการนั่งการยืนการโจมตีอะไรต่างๆเราล่างจะเกิดผลลัพธ์อีกอย่างนึงใช่เราสามารถหลบการโจมตีในการนั่งก็ได้ซึ่งเรานำมาผสมผสานทั้ง 2D และ 3D เข้าด้วยกันขั้นถัดไปก็คือแน่นอนว่าพอมีนั่งตีกับยืนตีแล้วมันก็ต้องมีคอมโบของเกมนี้ใช่ไหมครับกดสลับกันมาต่อท่ากันได้ใช่ครับแน่นอนว่าการทำคอมโบของเกมนี้มีความหลากหลายมากหลากหลายไม่พอมีหลายตัวละครด้วยครับมีทั้งหมด3ตัวครับทั้งหมด3ตัวในตัวละครทั้ง3ตัวเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ในการโจมตีต่างกันครับใช้อาวุธไม่เหมือนกันด้วยตัวหนึ่งถือดาบตัวหนึ่งถือขวานตัวหนึ่งถือแส้แน่นอนว่าการโจมตีหรือการเล่นคอนโทรลมีความต่างกันแน่นอนครับพอเรามีตัวละครที่จะต้องทำท่าแอคชั่นนู้นแอคชั่นนี้แล้วใช่ไหมครับแน่นอนว่าในเกมนี้มันต้องมีมอนสเตอร์ในส่วนของมอนสเตอร์เนี่ยเราก็มีบางส่วนครับยกจากภาคแรกมารีไลท์กันใหม่แล้วก็ให้มันเข้ากับระบบของใหม่อย่างเช่นระบบ 2D ของใหม่และก็ระบบ 3D ของใหม่เราจะได้เห็นตัวละครในภาคแรกที่เดินแบบ 3D ได้ด้วยไม่ใช่เดินด้านข้างอย่างเดียวใช่ครับและแน่นอนว่าในมอนสเตอร์เนี่ยในภาคเก่าเนี่ยเขาเรียกว่าตอนแรกครับมันจะไม่ค่อยมีความคิดเท่าไหร่แล้วโง่ๆมาเดินตีมากกว่าแต่ในภาคเนี่ยเราได้ใส่ความสามารถให้มอนสเตอร์มันมีความคิดมากขึ้นคิดจากอะไรคิดจากการกระทำของผู้เล่นว่าผู้เล่นเขาทำอะไรแล้วมอนสเตอร์เขาจะทำอะไรต่ออีกส่วนหนึ่งก็คือตัวมอนสเตอร์เนี่ยมันก็สามารถสื่อสารกันได้ประมาณว่าฉันต้องลุมตีไอ้เจ้านี่เราไปลุมตีมันเถอะอะไรเงี้ยมีมอนสเตอร์ตัวนึงโดนตีอยู่ตัวจะมาช่วยเพื่อนใช่ครับมันจะมีความเป็นคอร์ปอเรทีฟมากขึ้นให้ผู้เล่นเจอประสบการณ์ที่หลากหลายเวลาเจอมอนสเตอร์หลายๆประเภทอย่างเงี้ยครับเรียกว่าพัฒนาจากภาคแรกไปเยอะพอสมควรใช่ครับ